วัสดีครับพี่น้องของฝ่ายสมุทรสุขแก่ของโลกเด้อเมื่อนี้ก็สิมาเที่ยวหาเลาะเที่ยวเกาะสีชังครับก็ขึ้นเรืออยู่เกาะร้อยศรีราชาเรือก็50 บาทใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ3-4 นาทีครับก็ถึงแล้วยินเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อไปโอกาสก็มาเที่ยวน้ำกันครับนี่ครับบรรยากาศตอนลงเรือสวัสดีครับพี่น้องกองไปสมุทรสุขแก่ของโลกเด้อนักยากดูนี่กันสิถ้าขี่รถเลาะเกาะครับเกาะสีชังหลังจากที่เราเซารถมาแล้วก็นี่ครับขี่รถเดินไปมาหาไหวพระบรรยากาศครับมีหอดปูด้วยครับเด้อปูมาเดี๋ยวพากันไหวพากันครับฮัลโหลงูกันบอกสีดาครับบอกสีดาเหลี่ยมงงด้วยครับสีชังพาเลสโอ้ผ่านโรงพยาบาลไอ้ที่มาเที่ยวกับขี่เรือมา50 บาทครับค่าเรือ50 บาททำมอไซค์มือหนึ่ง250ถ้าทางเส้นเกือบ300มอไซค์300ถ้าข้างขึ้นถ้ายัวข้าวกัน250เดี๋ยวเขาจะไปไหว้พระอยู่วัดก่อนครับท้องทะเลแสนกว้างใหญ่มองออกไปไกลสุดตาตอนนี้เขาวัดแล้วครับเจ้าปูเขาใหญ่ป่ะเด้อครับพี่น้องฟังไปสีแดนวะครับเรากำลังขึ้นไปทำบุญครับพระเจ้านะครับจากองค์พระแม่ควรอยู่นะเป็นสิริมงคลนะครับบุญกุศลบุญบารมีของทุกท่านก็จะสูงขึ้นฮะเป็นสิริมงคลนะเชิญครับครับโอ้ไปครับไปไหว้พระกัน
ากาศข้างบนดูทันครับบนวัดนะครับเนี่ยนะสวยงามเลยครับโอ้อากาศกำลังดีมันเลยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากครับตรงนั้นฝั่งตรงข้ามจะเป็นเกาะขามครับฝั่งตรงข้ามตรงไปพุ่นกับเป็นศรีราชาครับวัดเดี๋ยวเขาจะมาทำบุญกันครับเขากำลังเอาลงไปก็เนี่ยใจราคาอาจจะ10-20 บาทนะมั้งครับลงไปแล้วเดี๋ยวเขาสิไปไหว้พระกันครับครับเดี๋ยวเขาสิมาทำบุญกันเอาหนึ่งได้แล้วครับเรียนด้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นพระประจำวันเกิดเขาทำนะครับเมื่อวานจะยกกันได้นะเราเดินน่าจะข้ามตังตรงนั้นมาเลี้ยงเราน้ำเลยเอาไปนู่นไร้สาระคือเบอร์ไม่เขาจ้างเลยมันยกได้ไงฝาเขาเป็นไงหนึ่งฝาข้างล่างอ่ะสองตรงกลางคือสามซ้ายมืออย่างละสามไม่ต้องช่วยงานเราอยู่ข้างบนดูการงานมี3 สถานนะครับสถานที่4ที่5หน้าประตูจุดถูกคนนะครับอธิษฐานตามนี้นะครับชื่อนามสกุลของเราและที่เราเขียนไว้นะครับอธิษฐานเสร็จแล้วก็ปัดตัว13 ครั้งปัดออกไปแล้วใส่กล่องนี้ไว้ครับ
ต้องจิกลับนะครับลงบันไดเราไปเที่ยวในเกาะกัน